นะครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมไซบอร์กชาแนลนะครับวันนี้อยู่กับผมเกมหรือว่าการชิปแบทเทิลเฮลิคอปเตอร์ 3D นะครับก็เรามาเล่นกันเลยนะครับนะก่อนอื่นนะครับผมจะขอบอกว่าเกมนี้มันมากเลยนะครับผมถึงเอพิโซดที่ 6แล้วนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่นให้ดูนะครับว่ามันสนุกยังไงนะครับเดี๋ยวดูนะครับอันนี้ครับไม่ใช้เลยนะครับเดือบมันนะครับทุกคนดูด้วยนะทุกคนเอามาทุกคนไม่เห็นเลยครับเป็นไงทุกคนมาละโอเคครับทุกคนขอแบบขอเพิ่มแบบทุกคนมันมากเลยนะทุกคนไม่ใช่ทุกคนเราเล่นดูแบบมันจัดตลาดต่อขนาดตลาดละออกมันโทรมาบอกว่ามันจัดเขาเล่นถึงนี้ใช่ไหมโอเคได้โอ้ยตรงนี้แต่งรอบนึงก็ดิ่งโอ้ no เราจะลองเล่นด่านสุดท้ายเลยครับคนมาแล้วกันสิเขาก็ได้ปักโอ้โหคนเดินเลยรถไฟเย้ผ่านแล้ว-7มาเลยโอเคแล้วคนมีแต่ลบนะโอ้ทุกคนดูได้แต่ทุกคนก็นะเดี๋ยวนะทุกคนเก็บตัวด้วยจอกอทุกคนผมใช้ยิงเจาะเกาะนะครับไปด่านที่ 2กันแล้วทุกคนว้าวคนนี้ไม่คือการฝึกซ้อมนะคนเดี๋ยวดูฉากสุดท้ายนะคงจะทำยังไงนะทุกคนว้าวมาเมื่อกี้รอเล่นนะทุกคน
นี่ก็กินข้าวไหมแนนข้าวหรือเปล่าเอาแสงเอาอีกใช้แสงเยอะขนาดนั้นไม่หิวฮะไม่หิวก็บอกไม่หิวเฮ้ยวันนี้อยู่สู่อารมณ์ฮัลโหลโอเคครับแสงก็พอได้แล้วอันยองแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะคนนี้เราก็ชอบกินมาฟังแล้วครับดูนะครับทุกคนจับตาดูไว้ให้ดีดิดูครับผมชอบตรงไหนมันก็นี่ครับตรงมิสไซล์ที่รูปมีมิสไซล์สามมานะครับไปนี่ครับผมชอบเลยเครื่องบินของประเทศรัสเซียครับเครื่องบินของประเทศรัสเซียนะครับของประเทศรัสเซียเนี่ยก็บอกได้เลยว่ามันสนุกมากเลยของรัสเซียแล้วแบบเป็นประเทศนะประเทศหนึ่งนะที่สร้างอาวุธสงครามนะเดี๋ยวเราฆ่ามันนี่คือคอมเพลนนะครับวันนี้เรามารีวิวเครื่องบินครับเครื่องบินของเครื่องบินนี้จ่าเกินครับผมไม่เอาครับได้สั่งครับได้สั่งมาทำร้านโอเคโอ้ไม่น่าเสียเหรียญไปเลยทุกคนเหลือ10 บาทโอ้ละน้องไม่เอาครับผมไม่สนใจเรื่องเงินนะทุกคนไม่ดีนี้ก็ใช้ได้แล้วคนดูดิคนดูนี่โอ้โหคนดูดิคนนะทุกคนแต่มันมีเครื่องบินหนึ่งที่ผมชอบนะเครื่องบินแบบนั้นเหมือนกันนะแต่ว่ามันจะพิเศษกว่าเดิมนะว่าเดี๋ยวเอาไปดูนะแต่ลองไปดูนะเครื่องบินไหนที่ผมชอบผมจะบอกให้นะทุกคนนี่ครับทุกคนคิดว่ามันสามารถ
ขึ้นแบบนี้นะครับแฟ้วขึ้นแบบแล้วกลับหลังอะแบบผมว่าคิดว่ามันขึ้นได้นะทุกคนคิดว่าขึ้นไม่ได้ใช่ไหมครับเดี๋ยวผมทำให้ดูนะดูนะครับทำไมมันต้องมีวิดีโอด้วยวะดูนะครับจะก้อยเลยมันเสียเวลาโฆษณาบ้าเฟซบุ๊กอะไรดูนะทุกคนดูนี่นะนี่เป็นไงล่ะปามอย่าออกสงครามได้ใช่เราก็เหลือแต่เครื่องบินเองนะครับแล้วก็จะเล่นด่านนี้นะครับทำไมมันต้องมีโฆษณาด้วยมันจะเก็บทุกคนเนี่ยทุกคนยิงทีละนิดนะทุกคนเงินตอนนี้ผมไป3 ล้านเครื่องบินอันนี้เป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดของที่ตรงนี้เลยโอ้ไม่ต้องละก็คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ